Good afternoon. This is Pravit Rochanaprik from Khaosod English. I'm here 3 kilometers away from the Luang Cave, where the 13 people have been found and now being rescued. This is day 2 of the rescue and day 16 since they went missing. As you can see, there's a lot of things going on here. This is the new so-called press center and cooking kitchen where the volunteers and the media and other people are being fed. What happened yesterday was that the authorities has decided to relocate the press as well as volunteers to this local government's office, which is about 3 kilometers from the cave, in which is the rescue center. Since then, there have been relative media blacked out or restrictions. You could see that the office of the liaison officer is here, and there's a no entry sign written in English. You could see the sign there. But even if you enter, and I did enter and ask a few things today, the staff or the official would say they really have no clue what's happening. What we know is that at this side we did not have any press conference from the commander of the or the head of the operation, Narongsak Khaosod Thanakon, which is strange because normally he would be here holding a press conference, or even if he was in front of the cave as in days earlier, he would be holding a morning press conference. We did not have that, but we learned that the diving teams have entered the cave at 1 p.m. Today, and right now it's 2:20. So in about an hour ago, the divers have entered the cave. That's one thing that we know. We also know that the operation commander, Mr. Narongsak, has ordered further media restriction. There's an attempt to restrict the communications between officers so that the media could not eavesdrop. Yesterday, what happened was a cat and mouse attempt to follow for the media to follow officers, the ambulance and the helicopter, which airlifted 4 people who have been, which airlifted 3 people who have been rescued, and 1 ambulance which took the 4th. So as we speak, there are still 9 people trapped inside the cave, and we don't know exactly as to why there is further media restrictions. One could only speculate. On a positive side, one could say that the authorities want to break the good news. But again, if there is a bad news, probably they want to control how to spin the bad news as well. So this is where we are at the moment. General Prayut Chan-o-cha, the junta leader come Prime Minister, will be visiting Chiang Rai in about 2 to 3 hours. The schedule was for 5 p.m. and literally the media are not being allowed to follow him, and we are not really told where exactly he would be visiting. There are 2 sites, aside from the cave, which is the first obvious site that Prayut might be heading later this afternoon. There is also the hospital, Chiang Rai Prashanukra Hospital, which is the public hospital where the 4 are being taken care of at the moment, and if the other 9, once they are taken out, they would also be taken to the hospital. We also have learned that further traffic restrictions on the road around the hospital have been introduced. A nearby school have been told to not use one gate in order to free up the road near the hospital. This is as much as we know today. The fact that we know that divers went in at 1 p.m. means that
probably later tonight we may expect that some people might be rescued out of the cave. Now, aside from the weather, it starts to drizzle a little. It doesn't look as if there's going to be a heavy rain yet, which is a good sign for the children and the coach who are still trapped in there, the 9 people. But at the same time, we don't really know why the authority have taken such a drastic measure to really restrict images and news about what's happening in the operations. At the hospital yesterday when I was there, the sort of measures taken to keep the press at a distance was quite unprecedented. And today I learned that they also put some facade, some piece of vinyl cloth to cover the area of the entrance of the building where the 4 are being kept, in order that the press could not take pictures of people who are walking in and out inside. Anyhow, despite that, you see no letdown or no stopping of volunteers preparing fruits, food, and everything. As you can see, you see peanuts, oranges, and local fruits are being prepared. And maybe we'll just come and talk with some of them ครับจากข่าวสดภาษาอังกฤษครับเดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงฮะแล้วนี่อยู่จนถึงจบใช่ไหมฮะอยู่กันอีกกี่วันครับแต่วันที่เริ่มต้นครับแล้วตอนนี้คาดว่าจะต้องอยู่อีกกี่วันครับถ้าให้เดาอีก2 วัน I asked what's the hunch because the group volunteer here said they've been around since day 1 and the lady here said probably in 2 days things will be over คิดว่าอีก2 วันน่าจะช่วยหมดใช่ไหมครับตอนนี้เพราะเมื่อวานก็ออกมา4ใช่ไหมฮะครับแต่ว่าทางจิตอาสาก็ยังต้องช่วยครับอันนี้สภากาชาดอำเภอแม่สาย They're from the แม่สาย Red Cross Association or group and they said they were just going to be here providing food, fruits and stuff until the kids are all saved and rescued. So you could see oranges. This is boil. อันนี้ไข่ต้มเหรอครับ boiled eggs. And อันนี้อะไรฮะ อันนี้จะเป็นเห็ดค่ะ Okay, this is a kind of cooked mushrooms. And you could see other fruits here. Water. So you can see the supplies is food is a non-issue. Maybe if there's any concern is the overuse of plastic water bottles again. This is throwaway thing. And in Thailand there have been a lot of discussions about how to deal with the growing amounts of trash, plastic trash in particular, and this is the sort of thing that should be limited, but apparently it's not of an immediate concern here. So are we going to go over that? People who would want to donate stuff would just come here and deliver the goods and from here food and stuff will be delivered to volunteers, soldiers and officers in other places. So you could see a big kitchen here and the chefs are very well they're from the so-called Miracle of Life Foundation. Okay, very interesting. Look very professional. I'm just going to switch to Thai language for 5 minutes. เดี๋ยวผมขอพูดเป็นภาษาไทยสัก5 นาทีสรุปนะครับก็คือทางเราผมประวิตร โรจนพฤกษ์จากข่าวสด English นะครับทางเราทราบมาว่าทางนักประดาน้ำผู้เชี่ยวชาญได้ลงเข้าไปในถ้ำเวลาประมาณบ่ายโมงของวันนี้นะซึ่งเป็นวันที่2ของปฏิบัติการช่วยชีวิตทั้ง13ชีวิตนะฮะอย่างที่ทราบนะครับ4คนตอนนี้ก็ได้นำตัวออกมาอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เมื่อวานแล้วสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับวันนี้ก็คือการที่มีการพยายามควบคุมการสื่อสารในระหว่างเจ้าหน้าที่เพื่อไม่ให้สื่อเนี่ยทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอันนี้คือเรื่องแรกก็มีการถกเถียงกันว่าทำไมนะครับอันนึงประเด็นแรกก็คืออาจจะมีความเป็นห่วงเรื่องความเป็นส่วนตัวของน้องๆเด็กๆนะครับโดยเฉพาะซึ่งเป็นผู้เยาว์นะครับแล้วก็สื่อทางการอาจจะต้องการที่จะควบคุม
หรือเป็นผู้ที่บอกข่าวดีรายแรกให้กับสาธารณะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเหตุด้านลบขึ้นมาก็อาจจะมองได้ว่าทางการก็ต้องการที่จะควบคุมการเผยแพร่ข่าวร้ายในแบบที่ทางการรู้สึกว่าดีที่สุดในมุมมองพวกเขานะครับอันนี้ชัดเจนนะครับมีคำสั่งออกมาเราได้ทราบมาว่ามีความพยายามที่จะให้ควบคุมระวังในการสื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องนะครับในขณะเดียวกันตอนเช้าวันนี้ก็น่าจะเป็นวันแรกเลยได้ซ้ำไปที่ตัวหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการนะครับอดีตผู้ว่าเชียงรายในณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรไม่ได้จัดแถลงข่าวตอนเช้าซึ่งจริงๆที่แถลงข่าวเมื่อวานก็คือตรงข้างหน้านี้นะครับแล้วก็วันนี้ก็คือไม่มีการแถลงข่าวเราก็ไม่ทราบว่ารายละเอียดอย่างเช่นสภาพร่างกายนะครับของทั้ง4คนหรืออีก9คนที่อยู่ในถ้ำเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคือตอนนี้ก็คือสื่อไทยและสื่อต่างประเทศที่ยังมีจำนวนมหาศาลอยู่ตรงนี้นะครับก็ไม่ได้มีโอกาสถามตัวท่านผู้ว่าพะเยานะฮะตอนนี้ท่านเป็นผู้ว่าพะเยานะครับโดยตรงและห้องนี้ซึ่งเป็นห้องของเจ้าหน้าที่ประสานงานอะไรต่างๆนี่ก็มีติดป้ายห้ามเข้านะครับส่วนเวลาจะเข้าไปผมก็เข้าไปแล้วนะไปถามนะฮะถามไปข้างหน้าว่าหมายกำหนดการอย่างเช่นการที่พลเอกประยุทธ์จะมาในพื้นที่เย็นวันนี้ประมาณ5 โมงตามหมายกำหนดการจะมีการต้อนรับอะไรอย่างไรบ้างทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่ทราบอะไรเลยจริงๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือค่อนข้างที่จะมืด8 ด้านเราตอนนี้ก็คือมืด8 ด้านนะครับเราไม่ทราบจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นแต่อย่างไรก็ตามสื่อกองทัพสื่อยังอยู่ที่นี่นะครับแน่นอนมีดราม่ามากมายนะครับอย่างข้อกล่าวหาว่ามีการบางช่องใช้โดรนขึ้นไปถ่ายภาพเฮลิคอปเตอร์ใกล้ๆเมื่อวานนะครับหรือการดักฟังวิทยุสื่อสารโดยบางสื่อนะครับและนั่นอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมทางการตอนนี้เนี่ยต้องการที่จะควบคุมการลื่นไหลของข่าวสารนะครับว่าปฏิบัติการกู้ชีวิตในวันนี้และต่อไปจากวันนี้จนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจเนี่ยจะจำกัดข้อมูลให้สื่อรับทราบมากน้อยแค่ไหนหรือจะทำได้อย่างไรนะครับสื่อก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะไม่แฮปปี้เท่าไหร่นะฮะรอคอยนะครับซึ่งจริงๆแล้วตัวท่านผู้ว่านรงค์ศักดิ์อย่างที่กล่าวเกินนะครับปกติก็คือจะมาจัดแถลงข่าวเช้าวันนี้แต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นอีกข้อมูลอื่นๆที่เราทราบก็คือมีการปิดพื้นที่จราจรเพิ่มเติมรอบๆโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับโดยที่โรงเรียนใกล้ๆเนี่ยได้รับคำสั่งให้ไม่ใช้ประตูทางออกอันหนึ่งเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งส่วนการที่พลเอกประยุทธ์จะมาลงพื้นที่เนี่ยทางสื่อตรงนี้ก็ไม่ได้รับทางที่เราทราบมาคือไม่ได้รับอนุญาตให้ติดตามนะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องรอดูจากคณะสื่อที่ทางรัฐบาลทหารเลือกที่จะตามให้ติดตามตัวพลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่นะครับในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งก็คือก็ค่อนข้างที่เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าแพทย์ที่เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ดำน้ำเข้าไปและตัดสินใจว่าจะเอาใครออกมาก่อนเนี่ยเป็นแพทย์ชาวออสเตรเลียนะครับทางสื่อออสเตรเลียซิดนีย์Morning Herald ได้รายงานไปเมื่อประมาณไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับว่าตัวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ตัดสินใจเป็นคนเลือกว่าใครควรจะออกมาก่อนเนี่ยเป็นแพทย์ชาวออสเตรเลียก็จะเห็นได้ว่าปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยเป็นปฏิบัติการที่นานาชาติเข้ามามีส่วนร่วมโดยเฉพาะ18 คนหลักอย่างที่ทราบกันนะครับ13 คนเนี่ยเป็นทีมนานาชาติและอีก5 คนเนี่ยเป็นทหารหน่วยซีลที่ทางการไทยเนี่ยเลือกมาเป็นพิเศษแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีอีก90 คนนะครับซึ่งแบ่งกันเกือบครึ่ง50 กับ 40ซึ่งก็เป็นนักประดาน้ำทั้งจากของนานาชาติและก็ของไทยจึงจะเห็นได้ว่าการปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยมีนานาชาติทั้งในนามของรัฐบาลและในนามขององค์กรเอกชนของต่างชาติหรือนานาชาติเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเป็นจำนวนมากถ้าเรามองคิดดูแบบคร่าวๆว่าเมื่อวานนี้เนี่ยส่งนักประดาน้ำเข้าไปในพื้นที่ในถ้ำประมาณ10 โมงเช้าแล้วออกมาประมาณ5 โมงเย็นแปลว่าโดยเฉลี่ยแล้ว
7 ชั่วโมงปฏิบัติการที่จะช่วยน้องๆหมูป่าออกมาจำนวนหนึ่งเนี่ยก็สามารถทำได้สำเร็จถ้าเราคิดว่า7ชั่วโมงเราสามารถทำได้เช่นนั้นเนี่ยแล้ววันนี้ส่งไปเข้าไปตอนบ่ายโมงอย่างที่ข้อมูลเราได้มาเนี่ยก็อาจจะหมายความว่าคืนนี้ประมาณ 2-3 ทุ่มอาจจะมีข่าวออกมาว่ามีการช่วยเหลือทีมหมูป่าได้เพิ่มเติมหรือไม่นะครับแล้วถ้าช่วยออกมาได้ทีละ 4-5 คนก็อาจจะใช้เวลาอีก48ชั่วโมงจากนี้ไปหรือเปล่าที่จะยุติปฏิบัติการขั้นตอนที่ 2 คือการช่วยเหลือทุกคนออกมาจากพื้นที่นะครับหากมีอะไรคืบหน้าผมจะรายงานใหม่มาให้ทราบนะครับ Well if there's something else we will keep you updated this is Pravit Rochanaprik from Khaosod English have a good afternoon